ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราเจอกันแม้ว่าออนไลน์ก็อยากให้พี่น้องรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กันนะครับก็ขอเริ่มด้วยการอธิษฐานก่อนนะครับพระเจ้าในเช้าวันนี้เราสรรเสริญโมทนาพระคุณของพระองค์เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์อยู่ท่ามกลางเราและในวันนี้ขอพระคำของพระองค์เป็นสิ่งที่เราเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้เราขอบคุณพระองค์ในนามพระคริสต์เจ้าอาเมนวันนี้เราจะดูพระคำของพระเจ้านะครับในหนังสือมาระโกบทที่4ข้อ35ถึง41นี่เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนคุ้นเคยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ทรงห้ามลมพายุมาระโกบทที่4ข้อ35ถึง41เย็นวันนั้นพระเยซูได้ตรัสแก่เหล่าสาวกทั้งหลายว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งฟากข้างโน้นเถอะเมื่อลาประชาชนแล้วเขาจึงเชิญพระองค์เสด็จไปในเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้นและมีเรืออื่นหลายลำไปด้วยและพายุได้บังเกิดขึ้นคลื่นก็ซัดเข้ามาในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้วฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือเหล่าสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าอาจารย์เจ้าข้าพระเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือพระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมตรัสแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบสิแล้วลมก็หยุดคลื่นก็สงบเงียบทั่วไปพระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าทำไมเจ้ากลัวเจ้าไม่มีความเชื่อหรือฝ่ายเขาก็เกรงกลัวนักหนาและพูดกันและกันว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ใดจนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฟังท่านในเหตุการณ์นี้พระเยซูสั่งสอนประชาชนเสร็จแล้วก็บอกสาวกให้เราข้ามไปอีกฟากหนึ่งข้ามไปอีกแห่งหนึ่งนะครับแล้วพระองค์ไปแล้วก็มีเรือลำอื่นไปด้วยขณะที่ไปอยู่นั้นพระเยซูไปนอนหลับแต่เกิดพายุขึ้นเราพวกสาวกกลัวเรามาตอบว่าพระเยซูว่าพระองค์ไม่เป็นห่วงเขาหรือท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วพระเยซูก็ห้ามลมพายุแล้วก็หันมาบอกสาวกว่าทำไมเจ้ากลัวเจ้าไม่มีความเชื่อหรือพายุเคยมีพายุในชีวิตไหมครับเคยไหมพายุเป็นสิ่งที่เกิดกับทุกคนครับไม่ว่าคุณเป็นใครมีฐานะอย่างไรทุกคนมีพายุถ้าใครยังไม่มีพายุผมพยากรณ์ว่าเดี๋ยวจะมีครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้นะครับว่าเจอแน่แต่ปัญหาก็คือเราจะสยบหรือจะสงบหรือจะห้ามพายุในชีวิตได้อย่างไรในพระคัมภีร์ตอนนี้มีบทเรียนหลายอย่างที่จะพยายามสรุปให้พี่น้องฟังนะครับอันที่หนึ่งก็คือโอกาสที่จะเกิดพายุที่นี่นะฮะพระเยซูคริสต์เนี่ยชวนสาวกที่จะข้ามทะเลนี่คือทะเลกาลิลีนะครับทะเลกาลิลีเนี่ยเป็นทะเลที่อยู่ใต้ระดับน้ำทะเล700ฟุตและทางเหนือจะมีภูเขาเฮอร์โมนแล้วก็ธรรมชาติของทะเลกาลิลีนี่ก็คือมันจะสงบแต่ถ้ามันจะเกิดพายุจะไม่มีการเตือนมันเกิดเลยนะมันเกิดเลยมันไม่มีการเตือนเหมือนพายุในชีวิตของคุณหรือในตอนนี้ที่มีโควิดนะครับไม่มีการเตือนล่วงหน้าแป๊บเดียวทั้งโลกเปลี่ยนไปหมดเลยครับเปลี่ยนทั้งโลกด้วยเชื้อโรคตัวนิดเดียวในชีวิตของคุณโอกาสที่จะมีพายุเกิดขึ้นมีมากน้อยขนาดไหนผมอยากจะบอกว่า 100% ในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้โอกาสที่จะมีปัญหามัน 100% อย่างทางเหนือที่เชียงใหม่ฝุ่นควันเกิดปีที่แล้วหนักปีนี้หนักกว่า
เฉพาะอยู่ในโลกนี้เราก็จะมีพายุจะมีปัญหาแต่เนื่องจากตัวองค์ประกอบอื่นๆอีกทำให้มีปัญหาแน่นอนการที่เราอยู่ในโลกมีคนเห็นแก่ตัวมีอะไรพวกนี้ก็ทำให้เกิดพายุการที่ช่วงโควิดนี้เราเริ่มเห็นคนเห็นแก่ตัวเพิ่มราคาสินค้าหรือกักตุนสินค้าแล้วก็มาขายราคาแพงๆก็เกิดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดพายุมีแล้วผมอยากจะบอกว่า100%เพราะฉะนั้นคำถามต่อไปก็คือจะทำยังไงกับพายุที่เกิดในชีวิตของคุณอันที่สองเป็นเรียกว่ามันเป็นการเกิดพายุที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น paradox เป็นสิ่งที่ดูเหมือนมันตรงกันข้ามกันพายุอันนี้นี่เกิดตอนไหนของสาวกนี่พระเยซูบอกให้พวกเราไปฝั่งฟากข้างโน้นเกิดตอนที่เชื่อฟังพระเยซูถ้าเกิดตอนที่สาวกบอกเอาไม่ไปพระองค์อยากไปก็ไปคนเดียวหรือพวกเราโหวตเสียงละพี่น้องระวังโหวตเสียงนะครับถ้าสาวก12คนโหวตเสียงบอกพระเยซูเราเสียงข้างมากเราไม่ไปไม่อยากข้ามทะเลวันนี้เหนื่อยละขอพักแถวนี้แหละแต่กรณีนี้นี่พวกสาวกไม่ได้ทำอะไรผิดเชื่อฟังพระเยซูแล้วเกิดพายุเพราะฉะนั้นผมอยากบอกเราว่าแม้กระทั่งเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าจะปลอดพายุไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหาแล้วสิ่งที่สามที่น่าสนใจก็คือในพายุนี้มีพระเยซูอยู่กับคุณอันนี้ต้องจำถ้าจำตัวนี้ได้จะผ่านพายุได้มีผู้หนึ่งอยู่กับคุณในพายุนี้และผู้นี้มีความสามารถที่จะจัดการกับพายุได้แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าผู้นี้สามารถจัดการกับพายุได้มีความรู้สึกไหมว่าในพายุนี้พระเจ้าไม่ได้ทำอะไรเหมือนพวกสาวกที่รู้สึกพระเยซูไม่สนใจทำอะไรของพระองค์เองก็คือไปนอนพี่น้องเคยรู้สึกไหมว่าเวลาที่พี่น้องมีพายุพระเจ้านอนหลับหรือพระเจ้าไม่สนใจคุณสาวกมาตอบว่าพระเยซูพระองค์ไม่เป็นห่วงเราหรือมีบ่อยขนาดไหนครับพี่น้องที่คุณมีพายุมีปัญหาเกือบจะแย่แล้วคุณอธิษฐานเสร็จแล้วทำไมพระเจ้าไม่ช่วยหนูทำอะไรผิดเหรอบางคนถึงขั้นคิดว่าตัวเองมีบาปเยอะสารภาพบาปแล้วสารภาพบาปอีกแต่ทำไมยังมีพายุก็เลยเริ่มสงสัยว่าพระเจ้ารักเขาไหมหรือเริ่มสงสัยว่าพระเจ้าไม่มีฤทธิ์เดชเหรอหรือเริ่มสงสัยว่าท่าทางตัวเองจะมีบาปเยอะพระเจ้าเลยไม่ฟังแต่ผมอยากให้เราดูพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับในสดุดีบทที่107สดุดี107ข้อที่29พระองค์ทรงทำให้พายุสงบลงและคลื่นทะเลก็นิ่งพระองค์ที่อยู่กับคุณหรือพระเยซูที่อยู่ในเรือนี้ทำให้พายุสงบแปลว่าอะไรครับถ้ามีพระเจ้าอยู่กับคุณพระองค์สามารถทำให้พายุสงบเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะสงบผมพูดเสมอว่าผมมาถึงจุดนี้เป็นคริสเตียนมาเกือบ50 ปีประมาณ50 ปีแล้วผมพอจะสรุปว่าถ้าคนไหนเป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้าสิ่งที่คุณจะเห็นชัดในชีวิตของคนนั้นก็คือสันติสุขความนิ่งปัญหาใหญ่โตมโหฬารทำไมคนนี้เขานิ่งมาก
ในขณะที่ทุกคนตกใจกลัวหมดเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาและพระองค์ไม่ได้สถิตเฉยๆแต่พระองค์สถิตและช่วยเหลือข้อต่อมาก็คือสันติสุขที่อยู่ในพายุนี้นะครับสันติสุขที่อยู่ในพายุนี้ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงสันติสุขที่พระเจ้าให้ซึ่งจะเกินความเข้าใจพี่น้องมีสันติสุขนี้หรือยังสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจไม่สมเหตุสมผลการที่พระเยซูคริสต์ต่อว่าสาวกว่าท่านไม่มีความเชื่อหรือทำไมเจ้ากลัวเจ้าไม่มีความเชื่อหรือแสดงว่าพระเยซูคาดหวังว่าสาวกมีความเชื่อและไม่มีความกลัวในพายุเราอาจจะตกใจกลัวบางคนไม่มีเงิน10,000ก็ตกใจกลัวละเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีเงินบางคน1,000,000เขายังไม่กลัวเพราะเขามีเงินเยอะหรือคนที่ช่วยเหลือเขาสัญญาว่าจะช่วยเขา1,000,000ในพายุของชีวิตมีสันติสุขได้เพราะพระเจ้าสัญญากับคุณว่าจะช่วยคุณอยู่กับคุณช่วยคุณเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่4จึงพูดถึงสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจเกินความเข้าใจภาษาของผมแปลว่าไม่สมเหตุสมผลคุณเข้าใจไม่ได้อย่าพยายามจะเข้าใจทุกอย่างในชีวิตของคุณนะครับคนที่โตเป็นผู้ใหญ่จะมีสันติสุขแม้ว่าไม่เข้าใจแน่นอนถ้าเข้าใจได้ยิ่งดีครับเราอยากเข้าใจทุกอย่างแต่สมองของเราไม่สามารถเข้าใจทุกอย่างสมองของเราเล็กเกินไปกว่าที่จะเข้าใจวิธีการของพระเจ้าเพราะฉะนั้นมีสันติสุขในพายุนี้ประการต่อมาซึ่งเป็นประการที่ผมจะอธิบายเยอะหน่อยก็คือมีพระประสงค์ของพระเจ้าในพายุนั้นในสดุดี119สดุดี119ข้อ71บอกว่าดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากเพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากมีความทุกข์มีพายุเกิดขึ้นผู้เขียนสดุดีบอกว่าดีแล้วเพราะว่าเนื่องจากในพายุนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้เกิดความกระจ่างขึ้นว่าพระธรรมของพระเจ้าเป็นยังไงพระธรรมของพระเจ้าเป็นยังไงสำคัญยังไงสำคัญสิครับเพราะว่าในพระธรรมของพระเจ้าบอกให้เราดำเนินชีวิตแบบนี้แล้วถ้าเราดำเนินชีวิตตามอย่างนี้พระเจ้าจะดูแลรับผิดชอบชีวิตของเราแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายพระคำของพระเจ้าเป็นรายละเอียดกว่านี้นะแต่ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของจุดประสงค์ของพายุในชีวิตเราดูพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งก่อนอีกตอนหนึ่งก่อนในยากอบบทที่1ข้อ2ถึงข้อ4ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความหนักแน่นและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลยเราอยากเป็นแบบนี้ไหมมีความมั่นคงที่บรรลุผลอันสมบูรณ์ที่ทำให้เป็นคนดีพร้อมที่ทำให้มีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลยอยากจะเป็นคนที่ไม่มีสิ่งใดบกพร่องจะเกิดอะไรต้องเกิดอะไรก่อนที่นี่บอกว่าประสบความทุกข์ยากลำบากต่างเพราะฉะนั้นในความทุกข์ยากลำบากนี้มี
พระประสงค์ของพระเจ้าที่จะนำมาซึ่งผลที่ดีโอเคผมจะพูดถึงจุดประสงค์ของพายุสัก 4-5 ข้อนะครับข้อที่ 1พายุนี้ทำให้เราเกิดความสนใจพอมีวิกฤตพอมีความเครียดพอมีปัญหาขึ้นหลายคนหันมาหาพระเจ้าในช่วงเวลาที่มีวิกฤตตอนนั้น11 กันยาปี 2001 ที่ตึก World Trade 2 ตึกพังลงมาคนอเมริกันนี่เข้าคริสตจักรเยอะมากคนมาหาพระเจ้ากลับใจใหม่อะไรเยอะมากครับในช่วงนี้ที่มีโควิด -19 เหมือนกันถ้าเราดูใน Facebook หรือใน YouTube จะเห็นหลายที่นะครับคนคุกเข่าข้างถนนอธิษฐานคนไปอธิษฐานหน้าโรงพยาบาลพวกหมอพวกพยาบาลอธิษฐานกันเมื่อมีพายุเกิดขึ้นความสนใจของเรามุ่งกลับมาหาพระเจ้าเป็นวิธีที่พระเจ้าเรียกเราเป็นวิธีที่พระเจ้าเรียกเราประการที่ 2พายุบางทีช่วยเราที่จะจัดการกับความบาปในชีวิตเรากลับมาสำรวจว่าเพราะอะไรมีปัญหาไม่จบสักทีมีปัญหาไม่จบสักทีบางทีก็ทำให้เรากลับมาอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าเปิดเผยว่ามีบาปอะไรในชีวิตสำหรับพวกเราที่ฟังอยู่นี่เป็นคำอธิษฐานหนึ่งที่น่าจะอธิษฐานขอพระเจ้าชันสูตรใจสำรวจใจว่ามีบาปอะไรซ่อนอยู่แล้วขอเปลี่ยนข้าพระองค์ผมก็อธิษฐานแบบนี้นะครับผมก็อธิษฐานแบบนี้กับพระเจ้าในช่วงเวลานี้เหมือนกันในช่วงนี้เราเป็นช่วงอดอาหาร10 วันซึ่งจะเสร็จในวันอาทิตย์พอดีเวลาอธิษฐานเผื่อโควิดมีหัวข้ออธิษฐานอยู่ใน Facebook ถ้าพี่น้องเอาหัวข้อเหล่านั้นไปอธิษฐานจะพบว่ามีข้อหนึ่งที่เราสำรวจชีวิตเพราะฉะนั้นจุดประสงค์อันหนึ่งก็คือที่เราจะจัดการความบาปประการที่ 3ก็คือเราที่จะยอมมอบทุกอย่างที่เรายึดเอาไว้เกาะเอาไว้แน่นถวายแด่พระเจ้าพี่น้องมีอะไรในชีวิตของคุณที่คุณเก็บเอาไว้ไม่ยอมให้พระเจ้าเวลามีพายุเป็นเวลาเรียกคุณถวายตัวกับพระเจ้าข้าพระองค์เป็นของพระองค์ทั้งหมดของทุกสิ่งที่ข้าพระองค์มีนั้นเป็นของพระองค์เหมือนกันพระองค์เป็นเจ้าของโดยเฉพาะพายุเศรษฐกิจที่เราเจอตอนนี้นะครับมันไม่เหลือหลายคนไม่เหลือสักบาทเพราะฉะนั้นง่ายที่จะบอกข้าพระองค์ถวายทุกอย่างเพราะข้าพระองค์ไม่มีสักบาทแต่ขณะเดียวกันไม่ใช่เรื่องของเงินทองเฉยๆไม่ใช่เรื่องของบ้านของทรัพย์สินเท่านั้นพระเจ้าต้องการคุณที่จะถวายตัวกับพระองค์ในช่วงนี้ที่มีโควิด -19 นะครับหลายคนมีเวลาว่างเยอะแล้วควรจะใช้เวลาเนี่ยสำรวจว่าตัวเรายังมีส่วนใดที่ไม่ให้กับพระเจ้าอาจจะเป็นอาชีพการงานอาจจะเป็นแผนการชีวิตอาจจะเป็นความทะเยอทะยานอะไรก็ตามถวายให้พระเจ้าอย่าให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนรูปเคารพในชีวิตของเราที่เราให้ความสำคัญกับมันมากกว่าพระเจ้าประการที่ 4จุดประสงค์ของพายุก็คือเปลี่ยนเราให้เหมือนกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยก็คือให้เราเหมือนกับพระฉายของพระเยซูมีวิธีที่เราตอบสนองต่อปัญหาแบบพระเยซูตอบสนองมีวิธีคิดแบบพระคัมภีร์มีวิธีที่จะให้เวลาใช้เวลาจดจ่อมีวิธีที่จะใช้ทั้งชีวิตเพื่อจุดประสงค์อะไรจุดประสงค์นั้นคือให้เราเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นหลายครั้งที่พระเจ้ากับเรานี่คิดไม่เหมือนกันตรงที่ว่าพระเจ้าอยากเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของเราให้เหมือนพระเยซูแต่เราอยากอยู่สะดวกสบายไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาสุขภาพไม่มีปัญหาความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาเศรษฐกิจไม่มีปัญหาอะไรสักอย่าง
แต่ขณะที่สาวกเชื่อฟังพระเยซูลงเรือไปสาวกพบพายุขณะที่คุณดำเนินชีวิตในโลกนี้คุณก็จะพบพายุไม่ว่าคุณเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่สิ่งเหล่านี้ช่วยคุณเปลี่ยนเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นในขณะที่หลายคนยากจนก็พบว่ามีหลายคนที่ยอมสละเวลาออกแรงกายหรือสละทรัพย์เพื่อจะไปทำถุงยังชีพช่วยคนหรือวันก่อนมีเด็กในคริสตจักรประทับใจมากครับเป็นเด็กเล็กๆเป็นลูกของพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรก็ควักกระปุกครับเทกระปุกเงินที่สะสมเพื่อจะไปช่วยค่าอาหารทำอาหารแล้วไปแจกชาวบ้านที่ยากจนกว่าพี่น้องน่าประทับใจในขณะที่มีพายุเกิดขึ้นเราถูกเรียกร้องเราถูกสร้างให้เข้มแข็งมากขึ้นเหมือนในยากอบเมื่อกี้นี้จะกลายเป็นคนที่ดีพร้อมไม่ขาดสิ่งดีประการใดพระเจ้าต้องการให้คุณเป็นเหมือนพระเยซูมีวิธีคิดมีวิธีตอบสนองเพราะฉะนั้นเมื่อมีพายุเข้ามาเราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเราจะไม่ถามว่าทำไมมันต้องเกิดกับข้าพระองค์แบบนี้แต่เราจะถามว่าพระเจ้าพระองค์มีพระประสงค์อะไรพระองค์จะสอนอะไรพระองค์จะให้ข้าพระองค์ทำอะไรแล้วคุณจะผ่านพายุเป็นสิ่งที่มาแล้วก็ไปครับพายุจะมาแล้วมันก็จะไปไม่ได้อยู่กับเราตลอดแต่พอมันไปบางคนจะอ่อนแอลงบางคนจะเข้มแข็งขึ้นในพายุนี้มีหลายคนฆ่าตัวตายเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีคนฆ่าตัวตายมากที่สุดในประเทศไทยเหตุผลอีกข้อหนึ่งพระประสงค์ของพระเจ้าอีกข้อหนึ่งในการที่เกิดพายุก็คือเพื่อเตรียมคุณในการรับใช้ในขณะที่ผ่านพายุนี้ข้อสรุปของสาวกบอกว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ใดหนอจนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฟังท่านในขณะที่เจอพายุนี้เนี่ยพวกสาวกเรียนรู้จักพระเยซูมากขึ้นว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจขนาดไหนถ้ากลับไปอ่านมาระโกบทที่1 2 3เราจะพบว่าพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บมีฤทธิ์อำนาจเหนือสิ่งนี้สิ่งนั้นจนกระทั่งมาถึงตรงนี้ก็คือมีฤทธิ์อำนาจเหนือธรรมชาติพวกสาวกเรียนรู้จักพระเจ้าเรียนรู้จักพระองค์และเรียนรู้วิธีที่พระเยซูจัดการกับพายุเพราะฉะนั้นในพายุนี้เป็นการสร้างคุณเตรียมคุณในการรับใช้พระเจ้าถ้าพี่น้องอ่านข้ามไปบทที่5นะครับตรงนี้คือตอนท้ายของบทที่4พอเข้าบทที่5พี่น้องจะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเยซูคริสต์ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งชื่อว่าเมืองเกราซาและที่นั่นมีคนถูกผีเข้าที่ผีเข้ารุนแรงมากหนักมากแล้วเมื่อพระเยซูขับผีนั้นผีที่มีอยู่นี่เข้าไปในฝูงสุกร 2,000 ตัว 2,000 ตัวหมู 2,000 ตัวนะครับกระโดดน้ำฆ่าตัวตายผีที่อยู่ในคนนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องมี 2,000 ตัวฮะเราต้องการจะฆ่าคนนั้นแต่ในพายุนี้พระเยซูสอนสาวกเตรียมเพื่อจะเผชิญกับผีที่ร้ายเสร็จแล้วถ้าอ่านหลังจากผีนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ไปรักษาลูกของไยรัสจะเรียกรักษาก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเด็กคนนี้อายุ12ตายแล้วพระเยซูคริสต์เรียกให้ฟื้นขณะที่กำลังเดินทางไปเพื่อจะรักษาเด็กคนนี้มีผู้หญิงที่โลหิตตกมา12 ปีเหมือนกันตลอด12 ปีนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่สะอาดห้ามเข้าใกล้คนอื่นพระเยซูออกจากพายุขับผีรักษาโรคหญิงคนนี้และทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งฟื้นจากตาย
พายุนี้ได้เพิ่มความเข้าใจให้สาวกทั้ง12 คนว่าจะตอบสนองกับปัญหายังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพบว่าท่านนี้เป็นผู้ใดถ้าคุณรู้ว่าพระเยซูเป็นใครคุณจะไม่กลัวพายุประการที่5เป็นข้อหลักสุดท้ายก็คือมีพระสัญญาในพายุของชีวิตซึ่งมาจากพระคัมภีร์มีพระสัญญาของพระเจ้าเกี่ยวกับพายุเกี่ยวกับการเผชิญหน้าพายุทั้งหลายว่าในพายุคุณจะทำยังไงพระสัญญาเหล่านี้อยู่ในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่7ข้อ24ถึง27เป็นพระคัมภีร์ที่พระเยซูเทศนาเสร็จในบทที่5บทที่6และบทที่7แล้วพระเยซูสรุปเนื้อหาที่พระองค์เทศนาว่าบางคนฟังแล้วเปรียบเหมือนคนที่มีปัญญาสร้างบ้านบนศิลาและเวลาฝนตกน้ำไหลเชี่ยวลมพัดมาปะทะพายุพัดมาปะทะบ้านนั้นก็ยังไม่พังตั้งมั่นคงอยู่เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลากับมีบ้านอีกเหมือนกันที่สร้างขึ้นเป็นคนโง่สร้างบ้านไว้บนทรายเมื่อฝนตกน้ำไหลเชี่ยวแล้วพายุพัดมาบ้านนั้นก็พังทลายแล้วก็การพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่งนักจะมีพายุมาในชีวิตและพระเยซูคริสต์สอนว่าจะเผชิญหน้ากับพายุต้องสร้างบ้านสร้างชีวิตของคุณบนรากฐานของพระคำของพระเจ้าและคนที่สร้างชีวิตบนรากฐานในพระคำของพระเจ้าก็คือข้อ24ว่าอย่างนี้มัทธิวบทที่7เหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลาคนนี้ฟังคำเหล่านี้ของเราหรือพระคำของพระเจ้าและกระทำตามส่วนอีกคนหนึ่งในข้อ26แต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเล่าก็เปรียบเสมือนผู้ที่โง่เขลาสร้างเรือนของตนไว้บนทรายเพราะฉะนั้นเราจะดูพระคำของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องพายุนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องพายุนี้อันที่หนึ่งพระคำของพระเจ้าบอกเราว่าจะมีพายุนะครับผมจะอ่านพระคัมภีร์ใน1เปโตรบทที่4 1เปโตรบทที่4ข้อที่12ดูก่อนท่านที่รักอย่าประหลาดใจที่ท่านต้องได้รับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสเป็นการลองใจเหมือนว่าเหตุการณ์อันประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่านแต่ว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์กลายเป็นมีความชื่นชมยินดีขณะที่มีความทุกข์ยากเพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้นท่านทั้งหลายก็จะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากไม่ต้องประหลาดใจถ้ามีพายุเกิดขึ้นเป็นของแน่นอนประการที่สองนะพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระเยซูจะอยู่ในเรือกับคุณจะมีพายุในทะเลเกิดขึ้นแต่พระเยซูจะอยู่ในเรือกับคุณในฮีบรูบทที่13ข้อ5บอกว่าเราจะไม่ละทิ้งท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยพระเจ้าจะอยู่กับเราตลอดในมัทธิวบทที่28ข้อ20เมื่อพระเยซูสั่งสาวกออกไปประกาศพระองค์บอกว่านี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคจนกว่าหมดโลกนี้จ
จนกว่าหมดวาระของโลกนี้นี่คือพระสัญญาเพราะในพายุพระเจ้าอยู่กับคุณพี่น้องครับรู้สึกหรือเปล่าพระเจ้าอยู่กับคุณหรือรู้สึกพระเจ้าไม่อยู่แล้วประการที่3พระคัมภีร์ยืนยันว่าความเชื่อจะขับไล่ความกลัวเราดูสดุดีบทที่57สดุดีบทที่57ข้อ1 ถึง 3ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์เพราะจิตวิญญาณของข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์จนกว่าพยันอันตรายจะผ่านพ้นไปข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้าองค์ผู้สูงสุดต่อพระเจ้าผู้ทรงกระทำการให้สำเร็จเพื่อข้าพเจ้าพระองค์จะทรงใช้มาจากฟ้าสวรรค์และช่วยข้าพระองค์ให้รอดพระองค์จะทรงให้ผู้เหยียบย่ำข้าพระองค์ได้อายพระองค์จะทรงใช้ความรักมั่นคงและความสุจริตลงมาพระองค์จะส่งความช่วยเหลือมานี่เป็นพระสัญญาเมื่อเราขอพระองค์ช่วยเราเมื่อเราลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าเมื่อเราลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์จนกว่าพยันอันตรายจะผ่านพ้นไปนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าจะขับไล่ความกลัวถ้าพี่น้องมีความเชื่อความกลัวจะไม่อยู่ถ้าพี่น้องมีความกลัวอธิษฐานอ่านพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเป็นรากฐานของบ้านที่คุณสร้างขึ้นจงเป็นคนมีปัญญาสร้างบ้านบนพระคำเพราะฉะนั้นอ่านพระคำใคร่ครวญพระคำอ่านพระคำใคร่ครวญพระคำประการสุดท้ายพระคำของพระเจ้าสัญญาว่าเราจะไปถึงฝั่งด้วยความปลอดภัยในมัทธิวบทที่4เมื่อกี้เราเริ่มต้นด้วยพระเยซูบอกให้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะให้พวกเราข้ามไปฝั่งฝากข้างโน้นเถิดนี่คือคำสั่งหรือสิ่งที่พระเยซูพูดแต่พอพายุเสร็จห้ามลมพายุเสร็จบทที่5ข้อ1พระเยซูกับเหล่าสาวกก็ข้ามทะเลไปยังแดนเมืองชาวเกราซาไปถึงฝั่งพระคำของพระเจ้าสัญญาว่าพี่น้องทุกคนเราจะไปถึงฝั่งอาเมนไหมเราจะไปถึงฝั่งพระเจ้าจะนำคุณผ่านพายุและไปถึงฝั่งแน่นอนแน่นอนแน่นอนคำถามคือคุณมั่นใจไหมหรือคุณกลัวพายุเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราจะไม่หวั่นไหวเพราะเราอยู่ในพระเจ้าคุณมีความเชื่อไหมคุณมีความเชื่อพระเจ้าสามารถปกป้องคุณจากภัยธรรมชาติไหมคุณมีความเชื่อไหมว่าพระเจ้ารักคุณคุณมีความเชื่อไหมว่าคุณจะไปถึงฝั่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่เมื่อวานนี้ผมนั่งอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ในมาระโกบทที่4ตั้งแต่ข้อ35ถึง41ผมนั่งอ่านจากภาษาอังกฤษหลายฉบับแล้วก็มานั่งอ่านภาษาไทย10 กว่าฉบับมีอันนึงที่ผมไม่เคยสังเกตมาก่อนแล้วเมื่อวานนี้ผมสังเกตเห็นถ้าพี่น้องดูภาพวาดเมื่อวานนี้ผมดูการ์ตูนพระเยซูห้ามลมพายุด้วยมีภาพวาดพระเยซูคริสต์เนี่ยอยู่ในเรือแล้วมีพายุหรือขึ้นมาห้ามพายุหรืออะไรเนี่ยฮะสิ่งที่ผมไม่เคยสังเกตมาก่อนอยู่ในข้อที่36นะเมื่อลาประชาชนแล้วเขาจึงเชิญพระองค์เสด็จไปในเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้นและมีเรืออื่น
หลายลำไปด้วย มีเรืออื่นหลายลำไปด้วยผมไม่เคยสังเกตข้อนี้ตรงนี้เลยแล้วถ้าเราดูพระเยซูห้ามลมพายุหรืออะไรมันก็ไม่เคยเห็นมีเรืออื่นเนอะคนรอบข้างเราเหมือนเรืออื่นเมื่อเขาเห็นเราอยู่ในพายุเรากลัวมากเลยแล้วเราต่อว่าพระเจ้าพระเยซูพระองค์ไม่ห่วงเราหรือทำไมพระเจ้าเป็นอย่างนี้คนที่อยู่รอบข้างเราเรืออื่นที่อยู่รอบข้างเราเขากลัวไหมผมว่าเขากลัวเหมือนกันนะครับในพายุที่สาวกเจออยู่นี่เรืออื่นก็เจอเหมือนกันเขาก็กลัวเหมือนกันเขาอาจจะไม่มีเวลามาดูเรือเราแต่ในขณะที่อะไรความมืดมิดยิ่งมืดเท่าไหร่นะครับแสงสว่างนิดเดียวมันจะสว่างมากเวลาไปที่มืดสนิทเนี่ยเทียนอันเล็กๆนี่จุดมานี่สว่างจ้ามากเพราะฉะนั้นในขณะที่เรืออื่นอยู่รอบข้างเราแล้วเราอยู่ในพายุเรืออื่นเห็นอะไรคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าที่อยู่รอบข้างคุณเห็นอะไรเห็นสันติสุขของพระเจ้าไหมและที่พระเยซูคริสต์ตอบว่าสาวกท่านไม่มีความเชื่อหรือเหมือนกับว่าเรานึกภาพนะฮะพระเยซูนอนหลับในเรือแล้วสาวกปลุกขึ้นมาถึงพระองค์ห้ามลมพายุก่อนจัดการกับปัญหาแล้วหันมาหาสาวกแล้วบอกท่านไม่มีความเชื่อหรือทำไมท่านกลัวเหมือนกับว่าพระเยซูกำลังบอกว่าพวกคุณจัดการเองก็ได้เรากำลังนอนหลับที่เรานอนหลับเพราะว่าเรารู้ว่าพวกคุณจัดการเองได้ถ้าคุณสามารถหลับในพายุนอนหลับสนิทสบายแสดงว่าคุณไม่กลัวพายุพระเยซูรู้อยู่แล้วว่าจะข้ามไปถึงฝั่งนู้นให้เราไปฟากข้างโน้นเถิดพระเยซูรู้พวกสาวกสงสัยจะไม่รู้แต่ถ้าสาวกรู้เพราะพระเยซูพูดแล้วว่าเราจะไปฝั่งนู้นแน่นอนมันถึงแน่นอนพระเจ้าบอกว่าคุณจะถึงฝั่งถึงแน่นอนเมื่อพระเยซูตื่นขึ้นมาพระเยซูจัดการกับลมพายุพระเจ้าจะจัดการกับลมพายุในชีวิตของคุณแต่ในลมพายุนั้นพระเจ้าคาดหวังคุณที่จะจัดการกับมันด้วยเวลาที่เราเจอวิกฤตมีส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของเราและมีส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของพระเจ้าและถ้าเรามีความเข้าใจว่าพระเยซูอยู่ในเรือพระเยซูอยู่กับเราและพระเยซูสามารถจัดการกับลมพายุได้คุณจะไม่ตกใจคุณจะไม่กลัวเพราะฉะนั้นเราจะสามารถสยบพายุในชีวิตของเราและพายุเหล่านี้จะเกิดผลดีกับชีวิตของเราอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันทำให้เราสนใจพระเจ้ามันทำให้เราจัดการกับบาปทำให้เราถวายทุกสิ่งที่มีอยู่ให้กับพระองค์ทำให้เราถูกสร้างเป็นเหมือนพระเยซูและทำให้เราพร้อมได้รับการเตรียมเพื่อจะรับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวพายุไม่ต้องกลัวพายุที่หนังสือยากอบบทที่1ข้อที่2บอกว่าพี่น้องทั้งหลายเมื่อท่านประสบความทุกข์ยากจงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเจอพายุพี่น้องยิ้มใส่มาเลยครับเจอพายุพี่น้องไม่ต้องกลัวเพราะพระเยซูอยู่ในเรือพระเยซูอยู่กับคุณและให้เรืออื่นๆที่อยู่รอบข้างเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นพระเยซูอยากจะช่วยคุณพระเยซูอยากเป็นที่พึ่งของคุณแต่ขอให้พี่น้องตั้งรากฐานชีวิตอยู่ในพระเจ้าและในพระคำของพระเจ้าพระองค์จะนำคุณให้เราอธิษฐานด้วยกันขอ
พายุที่เรามีอยู่นี้เป็นพายุที่เรามอบให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการ เป็นผู้แก้ปัญหาในพายุนี้ พายุนี้จะสามารถเกิดเป็นผลดี หลายคนผ่านโควิดออกไปจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น หลายคนจะมีโอกาสทางธุรกิจมากขึ้น หลายคนจะมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นเนื่องจากได้ช่วยคน หลายคนจะมีเพื่อนสนิทมากขึ้นเพราะว่าได้ช่วยเพื่อน หลายคนจะขอบคุณพระเจ้าเพราะพระเจ้านำเขาผ่านโควิดไปด้วยดีคิดจาก Kingdom Life ขอบคุณพระเจ้าที่ในขณะที่มีโควิดนี้พี่น้องได้ช่วยซึ่งกันและกันและพี่น้องได้ช่วยกันถวายทรัพย์ให้กับคริสตจักรและยิ่งกว่านั้นพี่น้องด้วยกันช่วยกันถวายจนเรามีเงินเหลือเฟือที่จะทำถุงถวายแจกจ่ายส่งอาหารไปให้ที่อื่นอาหารที่เราแจกไปนั้นตอนนี้มันเกิน1,000 มื้อแล้วครับถุงที่เราแจกถุงยังชีพที่เราแจกเกินพันถุงแล้วครับแต่ละถุงอยู่ได้เป็น2 อาทิตย์สำหรับคนหนึ่งนะครับแล้วเราอยากจะแจกอีกเราเชื่อว่าพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะดูแลคนของพระองค์และยิ่งกว่านั้นในสถานการณ์ในพายุนี้พระเจ้าจะให้เราเป็นพระพรกับคนอื่นให้เราช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นพอเรือลำอื่นไปด้วยเกิดพายุขึ้นเรือลำอื่นก็มีปัญหาเหมือนกันแต่พอพระเยซูห้ามลมพายุในเรือลำอื่นก็สงบเหมือนกันเพราะฉะนั้นในโควิด -19 นี้ให้เราช่วยคนอื่นๆรอบข้างเรานี่จะเป็นโอกาสที่เราเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์และเป็นโอกาสที่เราเปลี่ยนเหมือนพระฉายาของพระเจ้ามากขึ้นเปลี่ยนเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นพระเจ้าสร้างเราตามแบบของพระองค์ตามพระฉายาของพระองค์เพราะฉะนั้นเราจะถูกเปลี่ยนมากขึ้นเรื่อยๆในพายุนี้เรืออื่นที่อยู่ในพายุจะได้รับผลประโยชน์จากคำอธิษฐานของเราจากการจัดเตรียมที่พระเจ้าให้เงินทองให้ความรู้ความสามารถให้เวลากับเราที่จะออกไปเป็นพระพรกับคนอื่นในเช้าวันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้เชื่อพระเยซูไม่ได้ให้พระเจ้าอยู่ในเรือของคุณอยู่ในพายุของคุณผมอยากเชิญชวนคุณมารู้จักกับพระเจ้าติดต่อเราผ่าน Facebook ของเรา inbox เข้ามาติดต่อเราแล้วถ้าคุณต้องการต้อนรับพระเยซูผมจะนำอธิษฐานก่อนขอพูดตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อยู่ในพายุข้าพระองค์มีปัญหาและข้าพระองค์ยอมรับว่าข้าพระองค์แก้ปัญหาไม่ได้วันนี้ข้าพระองค์ยอมรับว่าพระเจ้าเท่านั้นจะแก้ปัญหาให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์เป็นคนบาปช่วยตัวเองไม่ได้ขอพระองค์เสด็จมายกโทษบาปของข้าพระองค์ข้าพระองค์เชื่อว่าพระเยซูตายบนกางเขนเพื่อยกโทษบาปของข้าพระองค์ขอพระเจ้านำชีวิตของข้าพระองค์ในนามพระคริสต์เจ้าอาเมนถ้าพี่น้องอธิษฐานตามนี้ติดต่อเราในอินบ็อกซ์นะครับสำหรับพี่น้องคริสเตียนผมจะอธิษฐานให้คุณเวลานี้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพายุเพราะพระองค์มีพระประสงค์ที่ดีในพายุนี้ที่จะทำให้เรากลับมาสนใจพระองค์ทำให้เราสำรวจชีวิตว่ามีความบาปอะไรทำให้เราดูว่ามีอะไรในชีวิตของเราที่เรายังไม่ได้มอบให้กับพระองค์ที่เราไม่ได้ให้พระองค์เป็นใหญ่ทำให้เราได้รับการเตรียมพร้อมในการรับใช้พระองค์เราขอบคุณพระองค์และขอบคุณสำหรับพระสัญญาของพระองค์ที่ว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราพระองค์จะช่วยเราในพายุนี้และพระองค์จะทำให้เราขึ้นฝั่งด้วยความปลอดภัยพระเจ้าขอประทานสันติสุขให้กับพี่น้อง
ขอพระเจ้าช่วยเราให้รู้ว่าความเชื่อจะสยบพายุนี้การเชื่อฟังพระคำของพระองค์จะสยบพายุนี้และการที่รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครนั้นจะทำให้เรามีสันติสุขนิ่งเมื่อเราเผชิญกับพายุในชีวิตขอบคุณพระองค์ในนามพระสิทธิ์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ